ดูลูกแมวน้อยของฉันสิวันนี้ขี้อ้อนจังเลยอ้อนเอาอะไรเนี่ยไปไหนอะมีมานี่เขาเมียทำซุเมียทำไมขี้อ้อนจังวันเนี้ยเดี๋ยวจะต่อยให้มีอย่าดูKom her. Kom her. Stå mig op. Mimi. ทำหูมึนอีกบาดแต่ไม้Mimi. Kom her. Stå mig op. เอ้าโกรธอะไรนั่น Waarom push je me, hè? Heeft je me pushen? Ja, kom. Mimi. เอาอยู่ก็โกรธกันวันนี้แม่เอาบางหันคือพันแข้งพันขาดีแท้โอเค Hast du mir? Komm. Ja, du, mein Lieber แล้วมุดไปเห็นยังล่ะข้างล่างน่ะเอาขึ้นมาทำไมมีไม่มุดสิคะมานี่ทำไมถึงมุดล่ะอ๋อสิอยู่ข้างขานางคันดูไงนี่รีบไปอยู่ห้องเพลงให้ฟังก่อนติล่ะจิกเกาหูให้geht nicht, Oma. Was? Geht nicht zum Football heute. ได้รีบขำไก่ม้วนมีม้วนโอ้ฟินไปเลยใช่ไหมนั่นปะต่อยนะ